หมากรุกขุนทองคำครั้งที่5รอบชิงที่3กระดานที่4นะครับฝ่ายขาววิรัตเสนสงฝ่ายดำสวยศักดิ์ครับพันเบี้ยสูงครับคุณน่าจะไปกันนอนไม่เอาไม่กินโดนทิ้งเบี้ยสูงเลยครับฝ่ายดำเดินคนสับสนบ้างครับโคนไปกระจุกมุมหมดเลย
คือแต้มนี้ไม่น่าเล่นครับโคนที่ยังมาตามมาไม่ทันเลยคือตัวนี้ไม่ค่อยดีคือเดินเบี้ยแต้มนี้ทำไมครับเบี้ยไปปลุกเรือนะครับเบี้ยไปเล่นมากินมาก่อนคนได้เรือครับหมาหนีเลยครับเม็ดไม่ยอมกินหมาก่อนคล่อมดีครับทำไมคนไม่กินหมาครับแกครับโคนดึงไปดึงมาหน้าปวดหัวนะครับ
เม็ดน่าจะกินโคนนะครับกินโคนกินม้าพอได้สูตรครับถ้าเม็ดกินโคนกินม้าเบี้ยกินหายก็พอได้สู้กันนะครับก็เหลือตัวเรือครับเมื่อกี้ครับกินโคนกินม้าเราไม่กินโคนมากินโคนแต่เมื่อกี้ไม่กินเข้าไปแล้วหมากดำยอมแพ้ครับสำหรับคนกินเข้ามา